เคก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมนะครับผมคนบ้าแมนนะครับก็นาย Crazy Man นั่นแหละกับผู้ชายบ้าง่ายๆเปลี่ยนชื่อช่องละก็ตอนนี้มาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปจอโทรศัพท์ผมวันนี้ผมมีปัญหามากแต่เช้าตื่นมาเลย10 โมงเช้าตื่นมาปัญหาคือเน็ตผมเปิดแต่มันเปิดไม่ได้ผมพยายามมาทั้งวันแล้ววันนี้ SAS ก็คือเครื่องพี่ผมมันทำได้ไงเครื่องผมทำไม่ได้คือผมมีปัญหานี้แต่เช้าแล้วแบบผมก็เนี่ยมีเกมหนึ่งผมโหลดติดเครื่องมาเนี่ยชื่อ Survival ครับภาคเดโมอยู่ผมก็มันเหลืออยู่เกมเดียวเกมออฟไลน์ก็เลยกดเข้าไปเล่นประเด็นอยู่ตรงเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะมาแคสเกมนี้วันนี้ก็กดเข้าไปคือมันก็ถือว่าสนุกในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงกันโอเคผมปิดเสียงในนี้ไว้นะผมไม่ได้เปิดเสียงในคลิปไว้เปิดแค่ไมค์ผมก็ลองเข้าไปเล่นดูซิงเกิลเพลเยอร์เดี๋ยวผมสร้างมาละแล้วก็เล่นห้องที่สร้างไว้ดีกว่าคือมันเหมือนชีวิตจริงมากเลยกดเข้าไปเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นภาพคือมันเหมือนมากมันเหมือนจริงมากอะมีระบบโอ้โหคือไม่โคตรดีคือเริ่มต้นเรื่องคือมันจะมีเรือมาส่งเราแล้วเรือก็ขับหนีไปต้นเรื่องนะแต่ผมติดใจอย่างเดียวคือการค้าของมันบางคนหลายคนน่าจะรู้จักกันนะเกมนี้คือมันเป็น Minecraft แต่มันฟรีใน Play Store พิมพ์เลยพิมพ์ได้ว่า Survival ครับคือมันดีเวอร์คือเนี่ยคุณผู้ชมเห็นหลอดนะเนี่ยหลอดสีฟ้าคือระดับอุณหภูมิในร่างกายเราถ้าผมเดานะโอเคดูดิมันมีน้ำแข็งขึ้นจอด้วยคุณผู้ชมมันมีน้ำแข็งขึ้นจอผมด้วยเคคำหยาบตบปากตัวเอง300 ทีดูแล้วมันจะเลื่อนรถนะเนี่ยดูกระทิงนี่มันน่ากลัวไอ้เฮียเนี่ยผมไปเล่นนะแล้วผมเข้าใกล้เดี๋ยวเขารอผมตีนมันชนไล่ชนโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยเอ้ยหาดแล้วเปลี่ยนมุมมองดูเลยอ้อยขอโทษครับพี่ดูกูแตกเลยคือมันน่ากลัวตรงนี้คือไม่ใช่แค่ตีกระทิงนะผมเดี๋ยวผมลองไปตีวัวให้ดูตีวัวความพิเศษมันมีตรงนี้ด้วยเนี่ยเราสามารถนี้ได้ถ่ายรูปในเกมยัดแค่มีฝนตกด้วยว่ะคือเนี่ยคุณไม่ต้องไปเปลืองเงิน250 บาทเพื่อที่จะไปซื้อในเพจโซคุณเล่นในเนี้ยเดี๋ยวตัวเต็มมาน่าจะสนุกกว่านี้นะมันเปลี่ยนมุมมองการดูได้ด้วยดีเวอร์จำว่าดีเวอร์เนี่ยยัดเข้มโอ้โหโคตรดีคือเขาไม่ได้จ่ายนะแต่ผมแบบโหลดมานานแล้วว่าลองแคสเดียวเกมนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันปกติผมเป็นคนไม่เล่น Minecraft นะ วันนี้เน็ตเปิดไม่ได้กูมาเล่น Minecraft แม่งโคตรสนุกไม่ใช่โคตรเด็กมันสนุกในระดับหนึ่งเดี๋ยวหนาวตายคือโอ้โหไม่ใช่ผมเนี่ยหนาวตายแน่กูดูดิมันมีน้ำแข็งแบบมาเกาะที่หน้าจอโอ้โหนี่กระโดดมีหมอบเลยนะหมอบในแบบนี้ไม่ได้ต้องหมอบอันนี้โอเคต้องหมอบเฉพาะแบบนี้ใช่ไหมนี่โอ้โหชิบหายโดดน้ำล้างหน้าได้ปะ
คือมึงจะให้กูดูอะไรล่ะเพื่อนรักโหผมขออนุญาตคุณผู้ชมแล้วกันนะผมสร้างห้องใหม่ดีกว่าสร้างห้องใหม่บายเกมนี่มันน่าจะเป็นโอเคกูลืมไปกูไม่มีเน็ต ไอ้เหี้ยติดอยู่ได้แหละไม่ใช่ดิไอ้ลูกศิษย์อยู่ได้แม่งเฟ้เนี่ยคือมีออปชั่นแบบตั้งค่าแบบเนี่ยคืออะไรไม่รู้อะคืออะไรไม่รู้อะผมไม่ค่อยเก่งแล้วไหมครับโอเคแล้วก็ฝากติดตามตรงนี้ตอนนี้เลยเนี่ยมันจะมีเดือนก็สำหรับใครที่อยากเห็นผมแคสเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ครับติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งคอมเมนต์เลยอยากให้ผมแคสเกมอะไรผมโหลดมาเล่นเกมในโทรศัพท์นะเกมคอมผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่จะเป็นPUBGก็ได้เกมอะไรก็ได้อะหรือจะเป็นเกมนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมออกมาให้ดูเกมนี้ก็สนุกนะนารูโตะเนี่ยสนุกกลับไปเล่นนอกเรื่องแล้วทำไมต้องมาเกิดในเขตหนาวด้วยโอ้เบื่ออันนี้มันไม่ไล่ฆ่าแล้วใช่ปะ ระแวงผมแม่งระแวงกลัวมันไล่ฆ่ามาหนีบักหามมาหนีเฮ้ยแลนไปใส่คือผมเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันนะวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากกับเกมนี้นะก็เข้ามาให้ดูระบบใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อยาวๆก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมแคสให้ยาวๆเลยเดี๋ยวอยากให้ทำอะไรหรือมีอะไรมาแนะนำว่าตรงนู้นอย่างนี้ผมพูดไม่ถูกก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเพราะช่องกูไม่มีใครดูไง เฮ้ยแล้ววะงัวมันชนเราไม่เอากระทิงกูกลัวไอสัตว์ไปแล้วกูแม่งอยู่ใกล้ไม่ได้ระแวงส่วนระบบการคราฟของผมยังไม่แน่ใจนะเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงนะเดี๋ยวผมค่อยไปศึกษาอีกทีโอเคคือผมไม่รู้ว่ามันวางงี้ยังไงอ่ะใครที่รู้ก็ช่วยบอกด้วยได้นะเนี่ยผมไม่รู้จะแยกยังไงมันแยกไม่เป็นโอเคเนี่ยใครที่แบบอยากเล่นก็โหลดมาเล่นได้อะรู้สึกไกลไม่มีเย็ดแม่มเฮ้ยขอโทษครับขอโทษไปมันสัก30 ทีเฮ้ยเยอะเด้อไม่มีขั้วโลกด้วยถ้าผมตีมันจะเป็นยังไงโหเย็ดพร้อมเย็ดหัวดอกไอ้เปรตหมาสีแมมเอ้ยอย่างนี้ โอเคก็ฝากไว้เท่านี้ก็พอแล้วสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นนะส่วนใครมีอะไรแนะนำผมก็คอมเมนต์ไว้กดติดตามไว้ด้วยถ้าอยากให้แคสเกมอะไรก็กดติดตามมันสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆเห็นเผื่อจะมีคนชอบผมหรือคนที่ไม่ชอบก็ได้คนที่ไม่ชอบก็กดติดตามมาไว้แบบคลิปใหม่มากดกระดิ่งปั๊บรีบมากดไอ้นู่นเลยกดคอมเมนต์ด่า ถ้าคลิปนี้ถึง 10,000 ซับผมจะมาวิ่งแข่งกับกระทิงให้ดู ไม่อยากเกาะเขาดังล้อเล่นแม่งเดี๋ยวโดนด่าอีกมาหมัดวีเอ็กหมัดวีเอ็กโอเคไปละบายครับ